เวลาที่เรานึกถึงอเมริกาภาพในหัวของคนส่วนใหญ่มักจะเป็นตึกสูงเศษฟ้าและความรุ่งเรืองในนิวยอร์กความหรูหราของฮอลลีวูดหรือชายหาดโต้คลื่นแดดจัดในแคลิฟอร์เนียแต่รู้ไหมว่ามีภูมิภาคหนึ่งที่ทุกอย่างตรงข้ามโดยสิ้นเชิงดินแดนที่ไร้ซึ่งตึกลักฟ้าไร้แสงสีราตรีอันฉูดฉาดเมืองที่เรียบง่ายยามเย็นเงียบสงบและผู้คนใช้ชีวิตเรื่อยๆเหมือนเวลาหมุนช้าลงดินแดนแห่งนี้ถูกเรียกว่า Midwestern United States หรือ Midwest ความน่าสนใจคือในดินแดนที่ดูเหมือนจะเงียบสงบไร้ความเครียดและราบเรียบที่สุดแห่งนี้มันกลับเป็นวัตถุดิบและเบ้าหลอมชั้นดีที่ให้กำเนิดหนึ่งในแนวดนตรีที่มีเอกลักษณ์และสะท้อนอารมณ์ที่สุดในโลกอย่าง Midwest Emo ทำไมความสงบถึงสร้างความเหงาและทำให้ความเหงาของเด็กต่างจังหวัดในอเมริกาถึงกลายเป็นซาวด์ดนตรีที่คนทั้งโลกหลงรักคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกวิถีชีวิตบรรยากาศและจุดกำเนิดของดนตรีแนวนี้กันก่อนจะไปพูดถึงเรื่องดนตรีเรามาทำความรู้จักกับคำว่ามิดเวสกันก่อนมิดเวสคือภูมิภาคตอนกลางทางเหนือของอเมริกาควบคุมถึง12รัฐหลักๆดินแดนแถบนี้ถูกขยายนามว่าเป็นลัสเบลในเชิงอุตสาหกรรมเก่าและเป็นเบดบักเก็ตออฟอเมริกาหรืออู่ข้าวอู่น้ำเพราะเต็มไปด้วยฟางเกษตรกรรมทุ่งข้าวโพดและทุ่งถั่วเหลืองกว้างไกลสุดสายตาด้วยความเป็นพื้นที่เกษตรกรรมและอุตสาหกรรมเดิมวิถีชีวิตของคนที่นี่จึงตั้งอยู่บนความเรียบง่ายผู้คนส่วนใหญ่ทำงานจ่ายภาษีอยู่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงลูกรดน้ำสนามหญ้ามีวัฒนธรรมที่เรียกว่ามิสเวสไนท์คือความเป็นมิตรแบบคนต่างจังหวัดเดินผ่านใครก็ยิ้มให้ทักทาย Howdy หรือ Good Morning ก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้ามองจากภายนอกมิดเวสคือสวรรค์ของการพักผ่อนไร้ความกดดันไม่มีการแข่งขันชิงดีชิงเด่นเหมือนเมืองใหญ่อย่าง LA หรือนิวยอร์กแต่ในความสงบนั้นมันก็มีอีกด้านหนึ่งที่ซ่อนอยู่นั่นคือความซ้ำซากจำเจเมืองเล็กๆที่ห่างไกลกันเป็นร้อยๆไมล์ไม่มีอะไรให้ทำมากมายนอกจากไปห้างสรรพสินค้าเก่าๆนั่งร้านไดเนอร์เก่าๆและเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวมิดเวสจะถูกปกคลุมด้วยหิมะและความหนาวเย็นยาวนานหลายเดือนฟ้ากลายเป็นสีเทาถนนว่างเปล่าความสงบที่เคยสวยงามจึงเปลี่ยนสภาพกลายเป็นความเหงาและความว่างเปล่าสำหรับวัยรุ่นที่เติบโตที่นี่ย้อนกลับไปในช่วงปลายยุค 80 ถึงต้นยุค 90 แนวดนตรีอย่างพังค์และฮาร์ดคอร์ดนตรีสไตล์วัยรุ่นอันขมขื่นกำลังครองเมืองแต่พังค์ฝั่งตะวันตกมักจะพูดเรื่องการเมืองความรุนแรงหรือสังคมถ้าว่าวัยรุ่นในมิดเวสไม่ได้รู้สึกเชื่อมโยงกับเรื่องเหล่านั้นชีวิตของพวกเขาไม่ได้มีม็อบประท้วงไม่มีแก๊งข้างถนนชีวิตของพวกเขามีแค่ความแอบชอบเพื่อนข้างบ้านการอกหักครั้งแรกความกลัวที่จะต้องเรียนจบแล้วอยู่ที่เมืองเดิมๆไปตลอดชีวิตหรือความรู้สึกโตไม่ทันโลกพวกเขาก็เลยเอาดนตรีพังค์มาผสมกับเนื้อหาที่โฟกัสความรู้สึกข้างในจนเริ่มเกิดมาเป็นคำว่าอีโมแต่สิ่งที่ทำให้มิดเวสอีโมแตกต่างจากอีโมบริบทอื่นคือเรื่องของซาวด์และไวท์แทนที่จะใช้เสียงกีตาร์แตกดิบๆหนักๆวงดนตรีในมิดเวสเลือกใช้วิธีตั้งสายกีตาร์แบบแปลกๆที่เรียกว่า alternative tuning เช่น FACGCE หรือ America Football Tuning เล่นเสียงคลีนสดใสแต่ว้าเหวมีการใช้เทคนิค tapping เคาะสายกีตาร์ให้เกิดเสียงวิงวิงเหมือนเสียงแก้วแตกผสมกับจังหวะกลองที่มีกลิ่นอายของแมดล็อกและเสียงร้องที่ไม่ต้องแคร์ความเพอร์เฟกต์ตะโกนบ้างหลุดโทนบ้างแต่มันคือความจริงใจที่กั่นมาจากข้างในและที่สำคัญวงดนตรีเหล่านี้ไม่ได้แสดงในอารีนาใหญ่ๆแต่พวกเขาเล่นกันในเบสเมนต์หรือห้องใต้ดินของบ้านเพื่อนวัยรุ่นเบียดเสียดกันในห้องอับๆถอดเสื้อร้องไห้และตะโกนเนื้อเพลงไปด้วยกันนี่คือจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมที่ซื่อตรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาถ้าจะพูดถึง Midwest Emo เราต้องพูดถึงวงระดับพื้นที่เหล่านี้วงแรกคือ Cap and Jazz
จากอิลลินอยส์วงดนตรีที่เล่นดนตรีสดด้วยพลังงานสับสนซนดิบๆแต่เต็มไปด้วยเมโลดี้ซึ่งต่อมาสมาชิกในวงก็ได้แยกย้ายไปสร้างวงระดับตำนานอื่นๆอีกมากมายต่อมาคือวงอย่างมิเนล จากเท็กซัสแม้ว่าจะอยู่เท็กซัสแต่ซาวด์คือมีเวทอิโมอย่างชัดเจนที่สร้างเพลงช้าดังช้าหรือที่เรียกว่า Quiet Loud Dynamic ค่อยๆไต่ระดับอารมณ์จนระเบิดออกมายามฮุกและวงที่เป็นเหมือนพระเจ้าของแนวนี้อเมริกาฟุตบอลอัลบั้มแรกของอเมริกาฟุตบอลในปี 1999 ที่มีรูปปกเป็นบ้านสองชั้นสีขาวเหลืองยามค่ำคืนในเมืองเออร์บานา อิลลินอยส์บ้านหลังนั้นกลายเป็นเหมือนศาสนาสถานของเด็กอีโมทั่วโลกซาวด์ดนตรีในอัลบั้มนั้นมันคือตัวแทนของฤดูใบไม้ร่วงในมิดเวสอย่างแท้จริงเสียงทามเพ็ดเงากีตาร์สองตัวที่สอดประสานกันเหมือนกำลังคุยกันและเนื้อร้องสั้นๆอย่างมันอธิบายความรู้สึกของการเป็นวัยรุ่นในเมืองเงียบๆได้ดีกว่าหนังสือทั้งเล่มและถ้าเราเจาะลึกลงไปในแผนที่ของมิดเวสเราจะเห็นเลยว่าแต่ละรัฐในโซนนี้ล้วนสร้างวงดนตรีระดับไอคอนิกที่กลายมาเป็นเสาหลักของวงการไว้มากมายเริ่มที่รัฐอิลลินอยส์ซึ่งถือเป็นหัวใจหลักของมิดเวสอีโมยุคแรกที่เรียกว่า First Wave มิดเวสอีโมยุค 90 Trap and Jazz วงระดับตำนานจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งจากชิคาโกก่อตั้งโดยสองพี่น้องทิมและไมค์คินเซล่าเล่นดนตรีดิบซนเดือดแต่เต็มไปด้วยเมโลดี้ซ่อนอยู่แม้จะทำมาแค่อัลบั้มเดียวแต่สมาชิกในวงกลับแยกย้ายไปสร้างวงตำนานอื่นอีกเพียบอเมริกาฟุตบอลวงจากเมืองมหาลัยเล็กๆอย่างเออร์บานาที่เอาซาวด์แมทร็อกมาผสมกับกลิ่นอายแจ๊สและความเหงาสร้างอัลบั้มปกบ้านขาวเหลืองในตำนานที่กลายมาเป็นคัมภีร์ของเด็กอีโมทั่วโลกเบรดวงจากเมืองแชมเปญที่โดดเด่นเรื่องการสลับเสียงร้องตะโกนกับเมโลดี้กีตาร์ที่สอดประสานกันอย่างมีชั้นเชิง Smoking Pope วงจากอิลลินอยส์ที่เอาความอีโมป๊อปพังมาบวกกับเสียงร้องนุ่มๆสไตล์คูเนอร์ยุคเก่าที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครขยับมาที่รัฐโอไฮโอรัฐที่สร้างวงอีโมซาวด์เข้มข้นทั้งยุคเก่าและยุคใหม่ The Appleseed Cat เริ่มก่อตั้งในโอไฮโอก่อนย้ายไปแคสซัสวงที่พัฒนาซาวด์จากมิดเวสอีโมไปสู่ความอลังการแบบโพสต์ล็อกเน้นกีตาร์สร้างบรรยากาศเวิ้งว้าง Citizen วงจากเมืองโทเลโดในยุคอีโมรีไววัลที่ผสมความดุดันของกันเข้ากับมิดเวสอีโมจนเกิดเป็นซาวด์ที่ดิบหม่นและสะเทือนอารมณ์ในรัฐที่ฤดูหนาวโหดร้ายอย่างวิสคอนซินและมิชิแกนก็เป็นเบ้าหลอมซาวด์ระดับเทพเช่นกันไลเนอร์เมเรียวงจากมาดิสันวิสคอนซินที่โดดเด่นด้วยเสียงร้องประสานชายหญิงถ่ายทอดบทกวีและความเจ็บปวดได้อย่างละเมียดละไม The Promised Ring อีกหนึ่งวงจากมิลวอคีวิสคอนซินที่พาซาวด์มิดเวสอีโมก้าวข้ามสู่ความแมสด้วยเมโลดี้ติดหูและจังหวะที่สดใสขึ้น Tidy Moving Parts วง3ชิ้นจากมินนิโซดาเขตปราบเซียนความหนาข้างๆวิสคอนซินตัวแทนยุคอีโมรีไววัลที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคนิคการเคาะสายกีตาร์สุดพริ้วไหวและพลังการแสดงสดอันล้นเหลือสิ่งที่น่าทึ่งคือวงดนตรีเหล่านี้เกือบทั้งหมดยุบวงไป
หลังจากออกอัลบั้มได้แค่อัลบั้มเดียวในยุค 90 แต่ซาวด์ของพวกเขากลับไม่เคยตาย เข้าสู่ยุคสตรีมมิ่งและอินเทอร์เน็ตมีเวทอีโมกลับมาระเบิดอีกครั้งในฐานะ Emo Revival ยุคที่ 3 วงรุ่นใหม่อย่าง The World is a Beautiful Place and I am no longer afraid to die Tiny Moving Parts หรือ Algernon Carvalrider Let me tell you what I think about fun. Fun. พาซาวนี้กลับมาสู่คนรุ่นใหม่ ทำไมคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของโลก อย่างพวกเราในประเทศไทยถึงหลงรักดนตรีของเด็กต่างจังหวัดในอเมริกา คำตอบก็คือความเหงาและความซ้ำซากเป็นสัญลักษณ์สากลของมนุษย์ คุณไม่จำเป็นต้องเคยไปเมืองชิคาโก หรือเคยเห็นทุ่งข้าวโพดในโอไฮโอ แต่ถ้าคุณเคยนั่งรถกลับบ้านยามเย็นมองออกนอกหน้าต่าง รู้สึกว่าชีวิตเราช่างว่างเปล่า ไม่รู้จะไปไหนต่อ หรือคิดถึงใครบางคนที่เคยอยู่ในชีวิตซาวกีตาร์ของมิดเวสอีโมจะเข้าไปเติมเต็มพื้นที่ว่างกว่านั้นทันทีมิดเวสจึงไม่ใช่แค่สถานที่ทางภูมิศาสตร์อีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสถานะทางอารมณ์ State of Mind ไปแล้วเสน่ห์ของ Midwest United States จึงเป็นความย้อนแย้งที่สวยงามที่สุด เมืองที่ดูเหมือนจะไร้ความตึงเครียดที่สุดกับสร้างแนวดนตรีที่ถ่ายทอดความสับสนและความเจ็บปวดได้งดงามที่สุด